สวัสดีครับผมโก้ประพังกรเลิศอารยะนะครับจาก Inventive AV หรือ Go IAV นะครับที่รู้จักกันในวงการครับผมวันนี้มาเจอน้าอวมอีกแล้วไขข้อข้องใจเรื่องอะไรวันนี้วันนี้อยากคุยเรื่อง Turntable ครับผมโอเคขอทราบรุ่นหน่อยครับผมตัวนี้นะครับเป็น Caliber นะครับรุ่น Colossus นะครับมาจาก Colosseum ความใหญ่โตมโหฬารนะครับความหมาย meaning มันคืออย่างนั้นเพราะอย่างเงี้ยนี่น้าอวมเห็นไหมใหญ่โตไหมของจริงน้ำหนักนี่นู่นเลย600กิโลรวมแล้วนะรวมทั้งตัวชั้นวางแล้วก็ตัวเทิร์นมันจะมาอยู่ในเซตเดียวกันเลยครับพูดถึงทางกายภาพเนี่ยผมชอบข้างบนผมไม่ชอบข้างล่างผมแยกส่วนได้ไหมครับไม่ได้เพราะว่ามันมาในแพลตฟอร์มเดียวกันเนี่ยคราวนี้ในหลักการออกแบบเช่นท่านน้าผมเห็นก็คือตัวคอนโทรลเลอร์เนี่ยมันจะไปนั่งอยู่บนตัวชั้นวางนะครับตัวที่เป็นตัวท็อปของตัว Turntable เนี่ยมันก็จะแยกไปอีกชิ้นหนึ่งที่เราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าอะไรปัญหาที่เราเจอจากเทิร์นปกติเนี่ยเวลาที่เรากดนะเปลี่ยนสปีดเปลี่ยนปุ๊บมันจะเกิดแรงสะเทือนเนี่ยเข้าไปที่ตัวแท่นมันนะครับเราก็เลยมีไอเดียว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้แรงสะเทือนเนี่ยเวลาเรากด on off เนี่ยมีแรงสะเทือนน้อยที่สุดซึ่งบางคนอาจจะถามว่าอุ้ยผมเป็นซีเรียสขนาดนี้เลยเหรอสำหรับเราซีเรียสนะครับเราก็เลยแยกตัวคอนโทรลเลอร์เนี่ยให้มันอยู่บนตัวชั้นวางเป็นหลักนะครับแล้วไม่พอยังทำเป็นตัว touch panel ด้วยเพื่ออะไรให้มันไม่ต้องมีออกแรงกดเราแค่อย่างเงี้ยฮะสัมผัสปึ้งจบแล้วนะครับเนี่ยเราแค่สัมผัสนะครับมันก็จะทำให้การทำงานของมันเนี่ยมีแรงสั่นสะเทือนน้อยที่สุดทำไมถึงต้องมาออกแบบความยุ่งยากกับ Turntable จริงๆมันมีที่มาที่ไปก็คือก่อนหน้านี้ผมเองผมบอกตรงนะผมไม่ได้ชอบเทิร์นตั้งแต่ต้นผมชอบอิโซเทริกตัวชุด CD ชุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าเราก็ไปทำ challenge ที่บ้านลูกค้าก็มีลูกค้าคนหนึ่งที่สนิทกันเนี่ยเอ้ยคุณต้องลองเล่นเทิร์นแล้วคุณจะรู้ว่าไอเสียงจริงๆมันเป็นยังไงเราก็เถียงเพราะเรามาสายวิทยาศาสตร์เฮียมันจะเป็นไปได้ยังไงโอ้โห CD เนี่ยข้อผิดพลาดไม่มีอ่านมาเป๊ะอย่างงั้นอย่างนี้ใช่ไหมแผ่นเสียงโอ้โหเป็นอนาล็อกเนี่ยเล่นยังไงก็เพี้ยนเราก็ไม่เชื่อใช่ไหมเราก็เลยต้องลงไปคลุกจากเราก็ลงไปคลุกตัวแรกปุ๊บเราก็ลองเล่นเทิร์นตัวเล็กๆก่อนเฮ้ยมันก็มีเสียงที่ไม่เหมือนกับฝั่งดิจิตอลจริงๆเราก็เลยเริ่มเป็นจุดประกายความสนใจเราขึ้นมาเราก็เริ่มจากเทิร์นตัวเล็กๆค่อยๆไล่ขึ้นมานะครับก็ผ่านมาเยอะหลายตัวมากที่เราเล่นมาตั้งแต่ตัวถูกหลักแสนนี่หว่าจนกระทั่งไปถึงตัวหนึ่ง 3-4 ล้าน 6-7 ล้านลองเล่นหมดคล้ายๆกับลำโพงเหมือนกันพอเราเล่นไปเยอะๆปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราเริ่มเห็นจุดบกพร่องของแต่ละตัวแล้วเช่นถามว่าเทิร์นตัวเนี้ยระบบเบื้องหลังมันคืออะไรมันคือ Direct Guide ถามว่าทำไมต้องเอา Direct Guide เพราะว่าเราไปเจอว่าสายพานเนี่ยมันมี Error เยอะโดยเฉพาะเรื่องรอบเวลาหมุนเนี่ยโอ้โหกว่าจะสปีดจะขึ้นกว่าจะหยุดกว่าจะเปลี่ยนเนี่ยแล้วยิ่งไปทำตัวแพทเทิร์นเนี่ยให้อลังการงานสร้างเนี่ยยิ่งหงายเยอะรอบยิ่งมีปัญหาเพราะว่ามันจะขึ้นช้ามากแล้วเราก็ไปจับได้ว่าเฮ้ยไอ้ Turntable เนี่ยมันก็มี Direct เราก็เลยลองมาเล่น Direct ดูตัวแรกที่เราเล่น Direct ก็คือตัวเทคนิคนะครับตัว SP10 Mark 3 SP10 Mark 3ก็เจอข้อดีของมันหลายๆอย่างแต่ก็เจอข้อเสียงมันด้วยว่าเฮ้ยทำไมเสียงมันถึงแข็งกว่าเทิร์นสายพานเยอะในขณะที่พอเราไปฟังสายพานเนี่ยมันจะกลายเป็นเสียงเทิร์นสายพานเลยDirect ก็จะเป็นเสียงเทิร์น Direct แล้วพอเรากลับมาฟัง CD เราก็ถามตัวเองว่าระหว่างไอ้ CD เนี่ยเทิร์นสายพานเทิร์น Direct เนี่ยมันคืออะไรถูกไหม CD ข้อผิดพลาดไม่มีDirect วัดรอบมันก็เป๊ะทำไมมันเสียงไม่ดีเราก็ถามตัวเองอยู่ตลอดพอไปฟังสายพานมันฟังเพราะนะ
แต่มันก็เจอปัญหาเรื่องตัว transient dynamic เนี่ยมันไม่ให้เหมือน CD กับ turn direct มันก็เลยเป็นที่มาว่าพอเราจะทำ turn อีกสักตัวหนึ่งเนี่ยเราก็เลยเริ่ม develop turn ตัวใหม่เนี่ยเบสบนไอตัวเทคนิค SP10R เพราะเราเลือกทางแล้วว่าเฮ้ยไอตัว direct เนี่ยเราชอบนะชอบในความเป๊ะของมันชอบในการเล่นง่ายของมันก็คือกดปุ๊บภายใน2วิเนี่ยรอบนิ่งเลยแล้วพอเราเช็ครอบเนี่ยการหมุนมันไม่มีเพี้ยนเลยมันทำให้เรายิ่งมั่นใจใหญ่ในขณะที่สายพานเนี่ยเล่นทีต้องตั้งก่อนเช็คให้มันตรงรอบหน้ามาเช็คอีกรอบแล้วเริ่มเพี้ยนไหมแต่พอมาเป็นตัวเทคนิคเนี่ยมันแปลกคือมันทำระบบครบสมบูรณ์เลยมันมีตัววงจรที่เขาเรียกว่าตัวฟีดแบ็กคอยเช็คเลยว่าตอนนี้รอบช้าไปเร็วไปแล้วมันจะปรับตัวมันอัตโนมัติเป็นวงจรฟีดแบ็กลูปปรับอัตโนมัติให้รอบมันล็อกคงที่แต่ปรากฏว่าเรามาเจอตอนหลังอีกตายแล้วไอ้ระบบฟีดแบ็กลูปมันก็มีปัญหาของมันก็คือว่าด้วยความที่มันใส่ทอร์กเนี่ยเติมเข้าไปตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้เกิดคอกกิ้งพอคอกกิ้งของมันเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละที่มีผลคือทำให้ไอ้ตัว Direct Guide เนี่ยเสียงไม่ดีอีกใช่ไหมเราก็มาเจออย่างนี้ปุ๊บเราตอนนี้เรารู้จุดแล้วว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยโอเคอยากจะทำเทิร์นสักตัวหนึ่งเนี่ยที่มันรวมเสียงอยู่ระหว่าง CD Direct Guide แล้วก็สายพานมันเลยเกิดมาเป็นเทิร์นตัวนี้เราเอาข้อบกพร่องเนี่ยเอามาแก้ปัญหาอยู่ในเทิร์นตัวนี้แล้วแถมทำให้มันแอดวานซ์ขึ้นมาอีกเนี่ยอันนี้คือจุดกำเนิดเลยว่าทำไมมันถึงมาเป็นตัว Caliber Colossus การมีสปีด78เนี่ยน้าไม่คิดไปถึงเรื่องระบบดำไดฟ์มั้งใช่แต่ในความจริงแผ่นสมัยใหม่มันไม่ได้ใช้หรอกมันก็คือมีมาไว้เผื่อเล่นดีกว่าไม่ได้ใช้หรอกยังเอาจริงๆตั้งแต่เล่นมาก็ยังไม่เคยเอาแผ่น78เนี่ยมันเล่นจริงๆจังๆกันพอดีเผอิญว่าระบบของเทคนิคมันมีมาแล้วเราเอาระบบของเทคนิคเนี่ยมาใช้เป็นตัวหลักในเครื่องของตัว Caliber Colossus ตัวเนี้ยมันก็เลยติดเข้ามาด้วยจะตัดออกมันก็ยังไงอยู่เดี๋ยวจะไม่ครบออริจินอลเขาเผื่อบางคนอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใส่มาด้วยอยากให้นักโก้พูดถึงความแตกต่างของในส่วนของตัวแพตเตอร์ข้างบนนะครับโอเคจริงๆในหลักการตัวนี้มันก็จะมี2แนวทางนะครับบางคนเชื่อว่าการทำแพตเตอร์ให้หนาให้หนักที่สุดเนี่ยเคาะไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่มีเสียงเรโซแนนซ์นั่นคือวิธีทางที่ดีที่สุดเช่นบางยี่ห้อเนี่ยก็จะใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็นmixed material เลยเช่นเอาสแตนเลสมาใส่กับทองเหลืองไปอัดกับตัวเรอรินให้มีวัสดุหลายๆชั้นซึ่งก็เป็นแนวคิดหนึ่งที่ไม่ได้ผิดแต่ปัญหามันก็คือว่าความหนักยิ่งทำใหญ่ขึ้นมาปุ๊บมันเปรียบเทียบง่ายๆเลย10 ล้อเนี่ยกับรถเก๋งคันเล็กๆอันไหนออกตัวเร็วกว่าเพราะว่าอะไรเพราะน้ำหนักมันเบากว่าถูกไหมเบรกก็หยุดง่ายกว่าถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ถามว่าแล้วข้อดีของรถหนักคืออะไรข้อดีของรถหนักก็คือเวลาที่มันวิ่งไปปุ๊บมันก็จะมีความนุ่มความหนืดของมันเนี่ยคือมันจะนุ่มของมันอยู่แต่จุดตรงเนี้ยมาตีอินเวิร์ตเป็นมุมกลับเนี่ยมันก็เจอปัญหาเหมือนกันก็คือมันทำให้ด้วยความที่ตัวมันเองมันอุ้ยอ้ายเคลื่อนช้าเนี่ยคาแรคเตอร์ของเทิร์นพวกนี้มักจะมีเสียงที่มีคาแรคเตอร์ชัดเลยคือเสียงเนี่ยนุ่มแล้วจะติดเฉื่อยนิดๆแต่คนเล่นไฮเอ็นบางคนเนี่ยจะชอบว่าเฮ้ยเนี่ยเทิร์นยิ่งใหญ่นะเสียงเบสเนี่ยมันยิ่งหนายิ่งอิ่มซึ่งถามผมชอบไหมผมไม่ชอบเพราะว่าอะไรเราตั้งต้นอยู่แล้วไงจำได้ไหมที่เราย้อนไปว่าจุดประสงค์ที่เราทำตัวเนี้ยเราต้องการเสียงอยู่ระหว่าง CD Direct Guide แล้วก็สายพานคราวนี้เราก็มาเจอว่าในจุดหนึ่งของตัว Direct Guide เนี่ยมันใช้แพตเตอร์หนักดีหรือไม่ดีไม่ดีเพราะว่าอะไรยิ่งมันหนักมากเกินปุ๊บตัวมอเตอร์จะยิ่งทำงานหนักขึ้นพอยิ่งทำงานหนักขึ้นปุ๊บสิ่งที่ตามมาคืออะไรรอบจะตกเร็วพอรอบตกเร็วปุ๊บไอตัววงจรฟีดแบ็กเนี่ยมันก็จะป้อนให้ส่งกำลังตอนนี้มันเริ่มลดแล้วนะต้องอัดกำลังเพิ่มเข้าไปมากขึ้นมันก็จะทำให้เสียงเนี่ยออกมาแข็งเพราะว่ามันจะมีการเติมใส่เข้าไปตลอดเวลาในขณะที่ไอเทิร์นหนักๆเนี่ยเราเหยียบคันเร่งขึ้นไปปื๊ดแล้วเราปล่อยโมเมนตัมของมันจะพารถเนี่ยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลักคิดเรามาเจออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราเลยต้องพัฒนาไอ้ตัวเนี้ยทำขึ้นมาใหม่เลย
ก็คือเราทำเป็นระบบแม่เหล็กที่มาช่วยทำให้ตัวแพตเตอร์เนี่ยโหลดที่เห็นของมอเตอร์เบาขึ้นเพราะฉะนั้นการหมุนเนี่ยจากเดิมที่มันต้องคอยเติมคันเร่งเนี่ยนะครับอาจจะ10 ครั้งต่อนาทีเนี่ยลดภาระลงมาเหลืออาจจะเหลือแค่3 ครั้งพอมาลดภาระลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้ความแข็งและความเครียดของไดเรกไดร์เนี่ยหายไปจากบางคนเนี่ยที่มาฟังตัวนี้เนี่ยที่เคยเล่นมาจะงงทำไมเสียงเนี่ยนะมันไม่ค่อยเหมือนไดเรกแต่ฟังไปฟังมามันก็ไม่ใช่สายพานแต่ทำไมความชัดความนิ่งมันเหมือนซีดีนะครับมันจะเป็นผสานกันอย่างเงี้ยเข้ามาเลยเพราะนั้นมันถึงบอกว่าเป็นเทิร์นที่ประหลาดแต่บางคนเนี่ยไม่เห็นปุ๊บบอกเฮ้ยเทิร์นตัวนี้หน้าตาเหมือนของเยอรมันยี่ห้อนึงบอกโอเคในคอคอนเซปต์อะเราก็ชอบของเขาเหมือนกันเราไม่ได้ปฏิเสธนะเราก็ชอบเขาเหมือนกันแต่เราจะทำยังไงให้มันแจ๋วกว่าเขาเราก็เชื่อในความเป็นคนไทยถูกไหมเราก็ต้องพัฒนาอินโนเวชันเนี่ยให้มันแปลกกว่าที่คนอื่นเขาทำซึ่งจริงๆไงเทิร์นตัวเนี้ยมันมีต้องบอกว่าเทคโนโลยีมันเยอะมากอย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ยถ้าน้าอวมเห็นเนี่ยถ้าเปิดข้างในมีโอกาสดูนะจะเห็นเลยว่าข้างในเนี่ยมันเป็น dual chassis คือมีแคสซีหลักเนี่ยตัวหนึ่งนะครับสำหรับชุดมอเตอร์ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับกับแคสซีอีกชุดหนึ่งสำหรับที่เป็นตัวโทนอาร์ม2อันเนี้ยมันจะถูกเป็น x y แยกกันอย่างนี้เลยไม่ถึงกันเนี่ยอย่างตรงเนี้ยกับตรงนี้จะไม่ถึงกันแล้วหนำซ้ำไม่พอในตัวของตัวหลักตรงนี้กับข้างบนนี้ก็ไม่ถึงกันอีกเรามีตัวระบบเป็นตัว isolate เนี่ยซึ่งในโลกยังไม่เคยมีใครทำเลยเพิ่มเข้าไปในที่ตัวนี้ด้วยนั่นถึงบอกว่าเทคนิคของมันนี่เยอะมากนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีตัวระบบเขาเรียกว่าตัว active vibration control เนี่ยนะครับเสริมเข้าไปอีกใช่คือตัวนี้ทำหน้าที่ก็คือว่ามันจะลดแรงสั่นสะเทือนเนี่ยนะครับแบบ active อย่างปกติที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นตัว O-ring ดึงนะครับหรือว่าใช้เป็นตัวสปริงนะครับหรือว่าใช้เป็นตัวน้ำมันลูกยางแดมพวกนั้นเป็น passive หมดนะครับแล้วก็จูนให้ความถี่เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ก็ว่าไปในขณะที่ไอตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ระบบลูกสูบเพียโซแล้วมีตัวเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับคอยเช็คแรงสั่นสะเทือนที่ตัวผิววัสดุทั้งหมดนำกลับไปประมวลผลแล้วส่งข้อมูลเนี่ยกลับมาที่ตัวนี้ว่าตอนนี้แรงสั่นสะเทือนนะมีอยู่เท่านี้ปุ๊บนะให้สร้างแรงที่เป็นด้านลบเพื่อมาหักล้างให้มันหายไปเนี่ยคือความไฮเทคเลยแล้วแค่นั้นไม่พอไอ้ระบบที่เป็น anti vibration ตัวนี้เนี่ยเรายังแยกสำหรับที่เป็นตัวแพตเตอร์แล้วก็สำหรับตัวโทนอาร์มแยกจากกันเลยเรียกว่าเป็น full function เลยเราสามารถเลือกปิดเปิดได้เลยว่าระหว่างใช้กับไม่ใช้เนี่ยเสียงต่างกันยังไงเห็นชัดเลยนะครับคือบางคนก็มองว่าใส่เข้าไปปุ๊บแล้วเสียงมันเปลี่ยนไหมต้องบอกว่าระบบที่เป็น active vibration control ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ไปทำให้เสียงใสขึ้นหรือทำให้เสียงเนี่ยเบสเยอะขึ้นบอดี้กลางใหญ่ขึ้นไม่ใช่ลักษณะที่มันทำก็คือมันไปจัดตัวระเบียบของเสียงเนี่ยทำให้มันเกิดมิติที่เป็น3มิติมากขึ้นนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าเอาไปใช้กับชุดเล็กๆหรือว่าในห้องที่จูนไม่ดีเนี่ยจูนความเป็น3มิติไม่ออกมาตั้งแต่ต้นเนี่ยอาจจะไม่เป็นประโยชน์เลยเพราะมันฟังไม่ออกแต่ว่าพอเจอกับซิสเต็มที่มันถึงขั้นแล้วมันจัดเรื่องของตัว Sound Stage ความเป็น 3D Focus เนี่ยหน้าหลังกลางเนี่ยแยกเป็นเลเยอร์ได้ปุ๊บพอใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บจะร้องว้าวเลยนะมันไม่ใช่เทิร์นสำหรับชุดทั่วๆไปที่จะเอาไปเล่นแล้วมันต้องเป็นชุดที่ถึงในระดับหนึ่งแล้วเซตอัพทุกอย่างเนี่ยดีสุดมันถึงจะถ่ายทอดประสิทธิภาพเนี่ยออกมาได้เต็มที่ทำไมถึงต้องเป็นหลายๆวัสดุกับแพตเตอร์3วัสดุใช่ไหมครับใช่ครับสาเหตุก็คือว่าจริงๆเนี่ยเราต้องการให้ค่าเรโซแนนซ์ของมันเนี่ยของแต่ละวัสดุเนี่ยไม่คงที่เราเลยต้องนำวัสดุทุกๆอย่างเนี่ยเอาเข้ามาผสานรวมกันให้มันเกิดเขาเรียกว่าไม่ให้มันเด่นที่FS ใหญ่ FS1 มากเกินไปแต่ผสานรวมกันเนี่ยให้มันเกลี่ยออกไปนะครับมากที่สุดโดยที่สังเกตดูนะฮะแม้กระทั่งด้านบนเนี่ยด้านบนตัวนี้เนี่ยวัสดุที่เรามาใช้เรายังทำตัวเป็นตัว Belly Curve เนี่ยเพิ่มเข้าไปด้วยเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเราต้องการจะลดหน้าสัมผัสนะครับระหว่างตัวแผ่นเสียง
กับ turntable เนี่ยให้เหลือน้อยที่สุดเพราะว่าอะไรเราต้องการจะฟังเพลงจากไหนครับ ร่มเสียง ถูกต้องแต่ทุกวันนี้ที่คนทำอื่นปุ๊บอะดีไซน์มาปุ๊บโอ้โหทำแพตเตอร์แม่งใหญ่โตมโหฬารหนาตึกอะไม่พอมีตัวแผ่นรองเข้าไปอีกอะพวกเนี้ยถามว่าสุดท้ายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดแอนตี้ไม่ใช่แอนตี้พูดผิดมันเกิดอินเตอร์แอคชั่นระหว่างตัวแผ่นเสียงกับตัวแพตเตอร์ถูกไหมมันกลายเป็นว่าที่เวลาเราฟังอะพอแผ่นเสียงมันลงไปนาบกับตัวแพตเตอร์อะแล้วเสียงเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะว่าเรโซแนนซ์ของตัวแผ่นเสียงกับตัวหน้าสัมผัสที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เกิดค่า fs ของเรโซแนนซ์เนี่ยที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัสดุถูกไหมครับซึ่งถ้าวัสดุตัวนั้นเนี่ยมันดูดฮาร์โมนิกมันจะกลายเป็นว่าเวลาเราเปิดเสียงจากไอตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงตัวเนี้ยเราจะฟังออกว่ามันจะมีแต่เนื้อหลักแต่เสียงพวกฮาร์โมนิกเสียงพวกแอมเบียนเนี่ยมันจะถูกดูดไปหมดเลยในขณะที่ไอตัวนี้เนี่ยนะครับหน้าสัมผัสของมันเนี่ยน้อยที่สุดแล้วตัววัสดุของมันที่มันเป็นตัวแมกนีเซียมเพลทข้างบนเนี่ยมันทำให้อะไรเรโซแนนซ์ก็ถูกชิปขึ้นไปสูงไม่พอหน้าสัมผัสน้อยอีกถูกไหมฮะมันยิ่งทำให้เราได้เสียงที่ออกมาเนี่ยก็คือมาจากแผ่นเสียงโดยตรงเลยโดยที่มี distortion การเติมเต็มการปนเข้าไปเนี่ยน้อยที่สุดก็คือเราจะได้ยินเสียงจากตัวแผ่นเพียวๆมากขึ้นไม่งั้นนักอ่วมจะได้ยินเสียงของอะไรแมทบวกกับแผ่นเสียงถูกไหมเวลาเราเปลี่ยนแมทเสียงเปลี่ยนป่ะแมทคาร์บอนไฟเบอร์ก็เสียงนึงแมทที่เป็นคอร์สก็เสียงนึงแมทที่เป็นหนังหมูก็เสียงนึงสรุปเราฟังอะไรกันแน่เห็นไหมบอกถ้าบอกว่ายิ่งใส่ยิ่งช่วยทำให้คัลเลอร์หายมันกลายเป็นการปรุงแต่เทิร์นตัวนี้ไม่ใช่เทิร์นตัวเนี้ยต้องการจะฟังจากตัวร่องเสียงจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็ทำทุกอย่างให้เป๊ะที่สุดทีนี้อยากให้คุณโก้พูดถึงไอ้ตัวเมื่อกี้ที่เราคุยเรื่องความหนาของแผ่นเสียงครับตัวที่ Wonderfly โอเคไฮไลท์ของตัวโคเรเซียมคอโรซัสไอ้ตัวนี้นะครับไคเบอร์คอโรซัสตัวเนี้ยมันมีอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวการปรับ VTA นะครับเราเจอปัญหาว่าเวลาที่เราเล่นเทิร์นทั่วไปเนี่ยจะปรับ VTA ทำไงนะอ่วมเราต้องเอาตัวตั้งมาวางเลงแผ่นแผ่นนี้หนาต้องมานั่งขันตรงนี้ยกขึ้นซึ่งในความเป็นจริงทุกคนเลยไม่ปรับก็จะตั้งว่ากลางๆ 1.5 ที่เหลือก็บวกลบเอาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเอาแบบประมาณ150 กรัมเป็นหลัก200 กรัมถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ไม่ได้มีติดอะไรเลยนะครับแต่พอมันเป็นชุดที่ขึ้นมาสุดขนาดนี้ปุ๊บเวลาที่ต้องการจะรีดทุกเม็ดเนี่ยถามว่าหัวเข็มที่มันเงยกับหัวเข็มที่ก้มมีเอฟเฟกต์กับเสียงไหมคราวนี้จะทำยังไงให้มันเป๊ะที่สุดเราก็เลยดีไซน์ชุดไอตัวฐานของตัวนี้นะครับให้สามารถปรับ VTA ขึ้นลงได้ตามค่าที่เราต้องการเลยความหนาของมันอยู่ที่เท่าไหร่เราก็วัดความหนาเลยแล้วเราก็เอาค่านี้ปรับตัวเนี้ยให้มันขึ้นลงได้ตามแผ่นทุกแผ่นเลยซึ่งแต่ถ้าขี้เกียจก็ตั้งที่ 1.5 แล้วก็ทิ้งไว้เลยก็ได้แต่ถ้าขยันเราก็ปรับตามแผ่นเลยเราไม่ต้องมานั่งเอาตัวนี้มานั่งเลงปรับยุ่งมานั่งขันในตัวนี้ไม่ต้องทีนี้พูดกวนๆนิดนึงถามนิดนึงสัดส่วนเนี่ยจำเป็นไหมต้องเป็นขนาดเท่านี้จริงๆตัวสัดส่วนเนี่ยมันเกิดมาจากตอนที่เราวางแพลตฟอร์มของตัวเครื่องไอตัว anti vibration active เนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีขนาดกำหนดมาอยู่นะครับเราก็เลยไม่สามารถที่จะลดไซส์ให้มันเล็กลงได้จริงๆผมก็ไม่ได้อยากให้มันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้แต่ด้วยความที่ข้อจำกัดของไอตัวเครื่องตัวเนี้ยเวลาที่เราวางเข้าไปเนี่ยมันถูกทำให้ต้องออกมาไซส์ขนาดนี้ครับอยากให้พูดถึงความหนาของวัสดุที่ใช้ว่ามันส่งผลยังไงที่นักโก้ค้นพบโอเคยิ่งวัสดุเนี่ยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยทองเหลืองนะครับยิ่งหนามากๆปุ๊บมันก็จะให้เสียงที่เดทขึ้นเรื่อยๆซึ่งจุดนี้เราก็เอาประโยชน์ของมันเนี่ยมาใช้ทำตัว housing motor อย่างที่เห็นนี่นะครับตัวนี้เป็นทองเหลืองเพียวๆเลยตัว housing motor ตัวเนี้ยหนักอยู่ที่ประมาณ80 กว่าโลเพื่ออะไรเพื่อที่จะหยุดการสะเทือนแบบไมโครเนี่ยของตัวมอเตอร์ housing มันเนี่ยให้ไม่สามารถที่จะไปเขย่าไอตัวทองเหลือง80 กิโลได้ถ้าเรารู้กันเนี่ยไอตัวมอเตอร์ housing ที่อยู่ในเทคนิคปกติเนี่ย
น้ำหนักมันจะอยู่แค่ประมาณแถวๆสัก18 กิโลแค่นั้นเองแต่อันเนี้ยเรานำมาใส่ในตัวเนี้ยที่หนักถึง80 กิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มอเตอร์มันเขย่าเบาๆปุ๊บเนี่ยมันจะถูกแอบซอร์บโดยตัวทองเหลืองอันนี้เวลาที่ทองเหลืองกับอลูมิเนียมเนี่ยค่าความหนาแน่นเนี่ยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น Fs ของมันที่เวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันอีกทองเหลืองเนี่ยมันจะนิ่งกว่าเยอะใช่ไหมฮะเราก็เลยพยายามที่จะเอาวัสดุทุกอย่างเนี่ยมาผสมกันเพื่อให้เสียงเนี่ยมันมี Fs ที่ไม่คงที่แล้วนอกจากนี้เนี่ยไอตัวพวกนี้เนี่ยมันยังนั่งอยู่บนตัวแผ่น Valley Curve แบบนี้ที่ข้างล่างด้วยเพราะต้องการให้ผิวสัมผัสเนี่ยมันแวรี่ไปตลอดแกนเลยซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Caliber เลยถ้าสังเกตดีๆเนี่ยในโปรดักต์ของเราทุกชิ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลำโพงตัวชั้นวางนะครับหรือว่าเป็นเทิร์นเนี่ยจะมี Signature ตัวเนี้ยอยู่ทุกตัวในรุ่นใหญ่ๆนะรุ่นเล็กๆเราอาจจะติดเรื่องคอสเราก็เลยอาจจะไม่ได้ทำลงไปแต่รุ่นใหญ่ๆเนี่ยเราจะมี Signature ตัวนี้ลงไปหมดdelicate ขนาดนี้อลังการขนาดนี้จำเป็นต้องมีอุปกรณ์พ่วงไหมครับอย่างตัว stabilizer ตัวโคมไฟตัวอะไรครับใช้ได้นะแต่ก็ต้องฟังเอาเลยผมไม่ได้แอนตี้นะแต่ก็ด้วยความที่มันไวมากเนี่ยแล้วพอชุดที่มันถึงปุ๊บการใส่อุปกรณ์อะไรลงไปในแต่ละชิ้นน่ะคุณต้องฟังให้ออกว่ามันบวกหรือลบคราวนี้ไอ้เรื่องตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ปัจเจกบุคคลบางคนอาจจะชอบเรื่องความเงียบโอ้โหใส่เข้าไปปุ๊บโอ้โหมันเงียบขึ้นเลยถ้าชอบก็โอเคบางคนไม่ใส่เพราะว่าอะไรอาจจะชอบเสียงที่มันมีอาการฟุ้งออกมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยตอบไม่ได้อยู่ที่ชุดอยู่ที่ห้องอยู่ที่อุปกรณ์พ่วงอยู่ที่ไฟบ้านว่าเป็นยังไงประมาณนั้นแต่ถ้าโดยหลักผมพยายามจะใช้ให้น้อยที่สุดดีที่สุดผมเชื่อในความ simple ยิ่ง simple มากเท่าไหร่ยิ่งเล่นง่ายและได้เสียงของมันเนี่ยออกมาธรรมชาติที่สุดในเรื่องของนักโก้เนี่ยมองแทบทุกด้านแต่ว่ามันมีบางแบรนด์ที่ถือหนักทำเรื่องการก็ดูดแผ่นใช่ไหมจริงๆเราเคยเล่นอยู่กับเทิร์นของวีเกอร์เราเคยเล่นมาแล้วไอ้เรื่องการดูดแผ่นเนี่ยแรกๆเราก็ตื่นเต้นนะว่าโอ้โหเฮ้ยซื้อเทิร์นมาปุ๊บโอ้โหเขามีออปชั่นต้องเอาออปชั่นที่เป็นแบ็คคัมโฮดาวเนี่ยโอ้โหแล้วพอเราเห็นปุ๊บในคลิปมาโอ้โหมันดูดแผ่นเนี่ยแล้วโอ้โหแผ่นมันเรียบกิ๊บเป็นเนื้อเดียวกับแพตเตอร์เลยอะไรเงี้ยปรากฏว่าเราก็ไปอ่านของฝรั่งผมก็ไปอ่านมาฝรั่งมันก็บอกว่าโอเคดูดแผ่นเนี่ยมันก็มีข้อดีของมันในเรื่องของความนิ่งในเรื่องของทำให้ตัวแผ่นเนี่ยมันไม่มีwobbleขึ้นลงอย่างนี้ทำให้อาร์มเนี่ยทำงาน tracking ได้ linear ขึ้นอันนี้เป็นข้อดีแต่ที่ฝรั่งเขาไม่ชอบเขาบอกว่ามันทำให้ความเป็นธรรมชาติหายไปไอ้เราก็เลยพอเราเล่นอยู่มันก็ดีนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเสียงโอ้โหเฮ้ยมันล็อกตำแหน่งทุกอย่างเป๊ะเข็มนี่โอ้โหแทบจะไม่ขยับขึ้นลงเลยก็ชอบในตรงนั้นเหมือนกันแต่พอเราเริ่มมาฟังจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่ครั้งเราก็เลยลองว่างั้นเอาอย่างนี้ไอ้เทิร์นที่เราเล่นอยู่เนี่ยเราลองหาแผ่นที่มันไม่งอเลยนะแล้วไปดึงไอ้ตัวแวคคัมออกคือดึงคือปกติแวคคัมเนี่ยมันจะทำงานได้มันจะต้องมีไอ้ตัวยางเนี่ยอยู่ข้างในกับอยู่ข้างนอกเพื่ออะไรเพื่อจะทำให้มันเกิดแวคคัมเราก็เอาวะดึงม่างออกเลยอยากรู้ใช่ไหมเอามาออกปุ๊บมันแนบแล้วนี่แล้วเราก็เอาแผ่นเวลาเนี่ยวางปุ๊บแล้วเราเปิดฟังเราตาสว่างเลยเฮ้ยทำไมเราไม่เคยได้ฟีลลิ่งแบบนี้เลยฟีลลิ่งที่มันแบบความเป็นธรรมชาติของมันเสียงสปาร์คลิ่งที่เวลามันกิ้งแล้วมันยาวเนี่ยพอเจอแวคคัมโฮดาวมันกิ้งหยุดแต่พอเราออกปุ๊บเนี่ยกิ้งยาวเสียงเปียโนเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ต้นเสียงมันมีหางเสียงด้วยพอเราเจองั้นปุ๊บเป็นต้นมาเนี่ยไม่ใช้อีกเลย นักเล่นท่านนั้นก็บอกตายแล้วสั่งมาฟรีแล้วก็เลยถอดไอ้ระบบแบ็คคัมเนี่ยทิ้งเลยแล้วก็แก้ที่ต้นเหตุดีกว่าหาแผ่นที่เรียบเอามาใช้งานดีกว่านี่เป็นเหตุผลเลยว่าพอเรามาดีไซน์ตัวเนี้ยเราเลิกคิดไอ้ตัวแว็กคัมโฮดาวไปเลยไม่เอาอีกแล้วนั่นคือสาเหตุเลยว่าพอเราเจอปุ๊บเราก็เลยรู้เพราะนั้นผมฝากว่าถ้าแผ่นมันบิดมากๆ
จะทำให้มันเรียบก่อนแล้วค่อยมาเล่น ไม่ใช่จะใช้แบ็คคัมเพื่อทำให้มันเรียบอย่างเงี้ยอันนี้คือการแก้ปลายเหตุประมาณนั้นโดยคุณสมบัติของนาโก้เนี่ยชอบท้าทายอยู่แล้ว challenge อยู่แล้วใช่จะ challenge ตัวเองไปออกแบบเทิร์นโทนอาร์มไหมครับผมจริงๆมีอยู่ในแผนอยู่แล้วจริงๆโทนอาร์มตัวนี้เราก็ชอบมากนะแต่ก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นอีกแล้วให้ดีไซน์เนี่ยมันมารับกับตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงตัวนี้ให้มันอยู่ในแบบให้มันตรงกันโดยที่เรายังคงคอนเซปต์เดิมก็คือว่าเป็นโทนอาร์มที่มีการเข้าไปไงใช้แมคานิกเนี่ยเข้าไปน้อยที่สุดอย่างเงี้ยประมาณนี้ฮะอาจจะประมาณสักปลายปีไม่แน่ถ้ามีเวลานะเดี๋ยวผมต้องเคลียร์งานพวกลำโพงอะไรให้จบก่อนแล้วคิดลึกไปถึงเรื่องของ linear jacking หรือว่า pivot แบบนี้ครับlinear เนี่ยเคยเล่นมาแล้วไม่ประสบผลสำเร็จถามว่าดีไหมดีมากติดที่เงื่อนไขบางอย่างในการที่จะเซตอัพมันกับความ reliability เราก็เลยgive up เพราะว่าพอเวลาเป็น linear tracking เนี่ยมันจะต้องตามมาด้วยปัญหาข้อหนึ่งก็คือว่าไอตัวที่จะบังคับให้มันวิ่งเนี่ยมันต้องใช้ลมเวลาที่ไปใช้ตัวที่เป็นพวกลูกล้อหรืออะไรเนี้ยมันไม่ลื่นพอที่มันจะทำให้ไอตัวการนำพาของร่องเนี่ยมันลื่นพอเราไปพูดถึงเรื่องลมปุ๊บเล่นมาเยอะมากไม่เคยมี reliability เลยเล่นไปเสร็จปุ๊บมาอีกแล้วมาเจอปัญหาปั๊มเปิมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดปัญหาเลยคือในหลักการของผมเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยผมจะเน้นทำ reliability ของสินค้าเนี่ยให้ดีที่สุดยุ่งยากน้อยที่สุดนะฮะ maintenance น้อยที่สุดเรียกว่าปรับครั้งนึงเสร็จปุ๊บให้มันอยู่เลยเพราะเราเจอตรงนั้นมาเยอะมากแล้วเราก็โอ้โหอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยเคยเจอไหมใช้ลูกยางลม4 อันมาทำเป็นฐานรองของตัว turntable ปัญหาคืออะไรแต่พอจะเล่นเต้าแงวต้องมันสูบลมให้เท่ากันหรือว่าจะใช้เป็นไอตัวหนังยางเงี้ยโอลิงมาเกี่ยวเงี้ยยืดแม่งเพี้ยนอีกแล้วเพราะนั้นไม่เอาเราก็เลยใช้ไอตัวที่เป็นตัว active vibration เนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีการปรับ pressure ของแต่ละตัวเนี่ยอัตโนมัติเวลาเราเปิดเครื่องปุ๊บมันจะอืดเนี่ยทำงานอัตโนมัติเลยเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยเนี่ยคือใช้ง่ายสุดเปิดปุ้งมากดเล่นได้เลยจบอย่างเงี้ยนี่คือจุดสำคัญเลยว่าการจะเล่นเครื่องเสียงให้ดีเนี่ยจะต้องพยายามทำให้มันเนี่ยนิ่งที่สุดไม่วูบวาบไม่ใช่เล่นวันนี้ดีพรุ่งนี้มาต้องมานั่งปรับเราเจอนั้นมาแล้วเราเบื่อมากใช่ไหมก่อนเล่นเดี๋ยวขอเวลาเช็คระดับน้ำก่อนยิ่งเป็น linear tracking ละเลยไม่ได้เลยเพราะว่าพอระดับน้ำผิดlinearแม่งไหลออกปึ๊บเราก็เลยโอเค give up ไม่เอาแล้วไอ้ linear tracking เนี่ยเจอมา 2-3 ยี่ห้อไม่รอดสักอันอะไรนะ Colossus เนี่ยครับนาโก้พอจะมี enter level ที่มันเป็นมินิ Colossus ไหมครับจริงๆมีแผนที่จะทำอยู่นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าคุณภาพก็ต้องดรอปลงอย่างตรงนี้เช่นถ้าในคอสที่มันประหยัดลงเนี่ยไอตัวอุปกรณ์พวกที่เป็น active vibration เนี่ยก็อาจจะต้องตัดทิ้งใช้ไม่ได้เพราะว่าแต่ละตัวแพงมากนะครับมันก็จะปาสเกลลงมาอาจจะเป็นแค่ระบบfloating ด้วยแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะมีจริงๆมีอยู่ในแบบของเราอยู่แล้วที่คิดจะทำอยู่แล้วก็ตัวมอเตอร์หลักเนี่ยก็ยังเป็นมาจากตัวเทคนิคเหมือนเดิมมีแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ แต่แผนมีแน่นอนสุดท้ายมีอะไรฝากไว้ไหมก็จริงๆนะครับอยากให้ฝากติดตามดูผลิตภัณฑ์นะครับของ Caliber ที่ออกมาแต่ละตัวเนี่ยเราบอกตรงว่าเน้นคุณภาพจริงๆแล้วใช้งาน practical ได้จริงไม่ยุ่งยากนะ reliability เนี่ยดีมากแล้วก็ทำให้เกิดให้มีประสิทธิภาพของเสียงเนี่ยรีดออกมาได้เยอะที่สุดเพราะว่าแบรนด์ Caliber เนี่ยมันเกิดมาจากแบรนด์ของนักเล่นแล้วผมเองผมเป็นทั้งคนเซตอัพคนคาลิเบรตนะครับออกแบบก็เลยได้เปรียบหลายๆคนที่อยู่ในวงการนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราไปซื้อของเมืองนอกมาเนี่ยเขาก็จ้างคนออกแบบคนนึงถูกไหมฮะคนที่มาจูนก็อีกคนนึงมันไม่ได้อินทิเกรตอยู่ในคนเดียวกันแต่หลังเราเนี่ยเราเอาประสบการณ์ทั้งหมดรวมกันมาออกแบบตัวนี้ขึ้นมามันก็เลยทำให้สามารถรีดประสิทธิภาพเนี่ยได้ไม่เหมือนใครนะครับมีโอกาสลองมาฟังเคสดูครับผม